สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel ฟิลไทยใน YouTube นะครับวันนี้ก็มาแนะนำจากที่หลายๆท่านบอกมาว่าให้แนะนำเรื่องการจองตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียนะครับผ่านแอปหน่อยผมก็จัดให้นะครับก็จะเป็น Channel ที่มีเรื่องราวการเดินทางในรูปแบบต่างๆนะครับถ้าสนใจก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะก็มาดูครับแอปเอเชียโหลดมาจากแอปมาเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมาเราจะเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับผมจะแนะนำเรื่องเบสิกนะครับตรงค้นหาเที่ยวบินแล้วก็การจองการจ่ายเงินนะครับอันนี้ไม่ได้ล็อกอินถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกอะไรเราก็ล็อกอินนะครับปุ่มล็อกอินเข้าสู่ระบบสมัครสมาชิกอะไรเงี้ยก็จะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมอะไรตามที่เขาว่าแต่อันนี้ไม่ต้องเป็นสมาชิกไม่เป็นไรก็สามารถจองได้นะเห็นปุ่มสีแดงครับค้นหาเที่ยวบินนะครับจริงมันมีปุ่มอื่นน้ำหนักกระเป๋าโรงแรมแพ็กเกจวันหยุดhour shop อันนั้นไม่ต้องไปสนใจเราค้นหาเที่ยวบินก่อนปุ๊บคลิกไปนะฮะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด2019ครับผมถ่ายเดือนตุลาคมนะฮะก็2562หรือ2019นะครับก็นี่เป็นหน้าจอที่ผมเซิร์ชค้างไว้นะครับก็จะมีแผนที่ให้ดูด้วยเดี๋ยวนี้อัปเดตขึ้นมาคือเมื่อก่อนไม่มีแผนที่มีแผนที่ขึ้นมาซึ่งสะดวกมากนะครับก็หลักการง่ายๆเราคิดก่อนว่าต้นทางเราจะไปไหนนี่ต้นทางผมตั้งไว้ที่ดอนเมืองแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนต้นทางก็ได้จากดอนเมืองเปลี่ยนไปเป็นชื่อเขาสะกดตามตัวอักษรนะเป็นกระบี่นะฮะหรือว่าเป็นอะไรดีว่าไปทั้งเมืองไทยเมืองนอกได้ทั้งนั้นนะครับเอาเป็นว่าเป็นเป็นกรุงเทพเหมือนเดิมเนี่ยฮะเลือกปลายทางปลายทางเป็นอะไรขอนแก่นนะครับแผนที่สามารถขยับให้ดูได้นะครับกรุงเทพขอนแก่นนะสมมติว่าเราจะเลือกไปกรุงเทพขอนแก่นเลือกวันที่นะมันเริ่มจากวันนี้ผมถ่ายวันที่22นะครับจะสังเกตว่า22ตุลาก็จะขึ้นมาแล้วสังเกตจะมีเงาอยู่ตรงภาพนะฮะจะเป็นเงาอยู่ว่า 1.0K 1.0K แล้วก็732วันที่30ตุลาเนี่ยแผนที่มันก็จะเป็น 732.80 นะก็คือ732นี่คือราคา732 บาทถ้า 1K นี่คือ 1K คือ 1,000 นะครับเราก็สามารถดูเลื่อนไปถึงพฤศจิกาเนี่ยครับนี่เดือนพฤศจิกาก็มี732 บาทอยู่หลายวันนะธันวาก็ยังมีถูกๆอยู่เยอะเลยนะครับเขาจะแสดงเป็นเที่ยวบินต่ำสุดนะฮะของราคาที่ต่ำสุดในแต่ละวันเราดูขาไปสมมติว่าเราไปวันไหนไปวันที่29นะครับ29ตุลาคมนะฮะปุ๊บ29ตุลาคมถ้ากดเสร็จสิ้นเนี่ยมันจะขึ้นเสร็จสิ้นถ้าเสร็จสิ้นเนี่ยคือเราเดินทางเที่ยวเดียวเราไม่เดินทางไปกลับนะฮะกดเสร็จสิ้นปุ๊บนะฮะมันก็จะขึ้นมาตรงกลับมาที่หน้าเมื่อกี้แล้วกดค้นหาเที่ยวบินมันก็จะขึ้นมาให้เลือกที่ผมเลือกตัวอย่างขอนแก่นเพราะว่าขอนแก่นเป็นเมืองที่มีหลายไฟล์หลายเที่ยวบินนะครับสังเกตว่าพอดูเราก็เห็นว่านี่ครับตี 5:50มันถูกเพราะมันเช้ามืดเลยแล้วเราต้องไปเช็คอินก่อนอย่างน้อยต้องไปก่อนสักชั่วโมงครึ่งนะครับก็มันก็จะต้องตื่นเช้ามากในขณะที่เที่ยว7:20เนี่ยมันขึ้นมา 1,000 บาทนะครับ10 โมงเนี่ย10:55 932 บาทรอบ5 โมงเย็นเนี่ยโอ้แพงเลยรอบ5 โมงเย็น1,300รอบ6 โมงเย็น40 1,500ก็จะแพงขึ้นตามดีมานด์ความต้องการนะครับของคนที่จะบินนะฮะงั้นเขาจะโชว์เที่ยวที่ถูกที่สุดนะฮะตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนได้เวลาตามเวลาเดินทางสั้นที่สุดราคาถูกที่
ทีนี้ก็มาดูกันนะครับว่าสมมุติว่าเราจองไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงสมมติว่าเราเลือกเอาเนี่ยฮะตี 5:15นะครับมันจะด้านล่างจะเขียนว่าดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ราคา 732.80 นะครับตรงที่ราคารวมเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนเป็นหน่วยเงินอื่นก็ได้นะครับหน่วยเงินประเทศอื่นนะฮะเรากดดำเนินการต่อครับก็จะมีขึ้นมานะครับเขาจะเลือกน้ำหนักไว้มาดูที่เรื่องน้ำหนักตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่หัดจองตั๋วเครื่องบินเขาจะมีสัมภาระเช็คอิน300 บาทอันนี้คือน้ำหนักกระเป๋า20 กิโลที่เราน้ำหนักกระเป๋าตรงนี้คืออะไรที่เราโหลดใต้ท้องเครื่องนะฮะที่เวลาเราเช็คอินแล้วก็เขาจะติดสติ๊กเกอร์ติดอะไรแล้วก็เขาเอาไปโหลดใต้ท้องเครื่องแล้วเราไปรอรับอีกทีอันนี้คือสัมภาระเช็คอินนะครับแต่เราได้ข้างล่างนี่เขามีเขียนว่าสัมภาระพกพา7 กิโลเนี่ยอยู่ในค่าโดยสารแล้วก็คืออันที่เราถือขึ้นไปติดตัวของเราขึ้นไปเนี่ยเอาขึ้นไปที่เครื่องนะฮะไปบนเครื่องแล้วไปวางในชั้นเก็บเหนือหัวเราอันนั้นสัมภาระพกพาอันนี้สัมภาระเช็คอินนะฮะทีนี้หลายคนได้เกิดเช่นไปขอนแก่นเนี่ยไปธุระงานสัมมนาหรืออะไรเล็กๆน้อยๆหรือไปเยี่ยมญาติหรือไปเยี่ยมคนป่วยหรืออะไรแบบอย่างเงี้ยที่ไม่มีเดินทางไกลๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องตรงนี้ก็ได้นะครับก็สามารถกดไม่เอาได้โดยตรงที่ใต้คำว่าหลังคำว่า20 กิโลมีคำว่าลบนะฮะเราก็เอานิ้วจิ้มไปตรงที่คำว่าลบปุ๊บมันก็จะลบไปนะครับเพราะฉะนั้นราคารวมของเราเนี่ยจะมาอยู่7ที่ 732.80 แต่สมมติว่าเราจะเอาล่ะเราก็ติ๊กไปนะฮะติ๊กเข้ามาตอนนี้มันก็จะมี15 กิโล285 บาทหรือจะเอา15 กิโลก็ได้ถ้าเกิดเราคิดว่าไม่ถึง20 กิโลหรือ20 กิโล300 บาท25 กิโล380 40 กิโล810 บาทถ้าเกิดใครนั่นเยอะก็จองเยอะไปก็ได้นะครับนะฮะเพราะว่าถ้าไปเสียทีหลังนี่มันจะมีปัญหาอีกนะฮะมันมีเรื่องอุปกรณ์กีฬาอีกแต่ผมไม่พูดตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนไปเรากลับไปที่20 กิโลอยู่นะฮะแล้วก็กดเสร็จสิ้นตอนนี้มันก็จะกลับมาเหมือนกับค่าเดิมให้ดูราคาด้านล่างเนี่ย 1,032.80 บาทนะครับตรงที่เหนือคำว่าดำเนินการตอบแดงๆเนี่ย 1,032.80 บาทนะฮะแต่เราสังเกตนะครับนอกจากสัมภาระเช็คอิน300เนี่ยถ้าเกิดเราอีกแบบเขาก็จะมีข้อเสนออีกแบบนะครับว่าถ้าอยากได้บริการอย่างอื่นด้วยแล้วก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยก็จะเป็นเนี่ยแพ็กสุดคุ้มข้างบนนะฮะแพ็กสุดคุ้มข้างบนเนี่ยก็จะมีว่าได้20 กิโลโควต้าสัมภาระแล้วก็ได้เลือกที่นั่งมาตรฐานก็ไม่เป็นที่นั่งแบบทั่วไปอาหารร้อน1ที่นะครับอันนั้นจะต้องระบุเพิ่มเติมพร้อมประกันภัยเดินทางเนี่ยฮะจาก DMK ไป KKC ก็คือสนามบินขอนแก่นนะฮะก็คิดเนี่ยฮะ450 บาทต่อคนนะฮะก็เอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าจะเอาก็กดบวกเข้าไปนะฮะมันก็จะปรับราคาขึ้นไปว่าพร้อมกับบริการตรงนี้นะฮะแต่อันนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงรายละเอียดมากเดี๋ยวจะงงสำหรับมือใหม่ก่อนนะฮะสมมติว่าเราเมื่อกี้ผมติ๊กเอาออกนะครับทีนี้สำหรับมือใหม่ถ้าเกิดจะลบน้ำหนักสัมภาระเพราะว่าเราไปเยี่ยมญาติเนี่ยไปวันเดียวกลับไป2 วันกลับไปวันนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องแบกสัมภาระไปมากมายเลยใช่ไหมจะเอา20 กิโลทำไมตรงคำว่า20 กิโลเนี่ยฮะให้กดลบกดลบเนี่ยปุ๊บราคามันก็จะด้านล่างจะกลับมาอยู่ที่ 732.80 บาทนะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากเลือกที่นั่งมันก็จะมีเลือกที่นั่งสังเกตว่า
มันจะมีสีเขาเรียกอะไรครับเป็นสีแดงเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นฮอตซีดนะฮะฮอตซีดเนี่ยราคามันจะอยู่นี่ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งดูว่าราคาอยู่ตรงไหนที่นั่งฮอตซีดที่มีริมดำเนี่ยมีริมดำมีขอบดำข้างบนเนี่ยราคา449 บาทอันนี้เป็นตำแหน่งของเราผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ตำแหน่งที่เห็นเนี่ย1 2 3 4 5เห็นไหมที่ไล่มาตรงกลางนั่นคือลำดับแถวเรากำลังมองไปที่หัวเครื่องบินอยู่ด้านหน้าแล้วเรานั่งอยู่แล้วมองหันหน้าไปทางหัวเครื่องบินนี่คือสิ่งที่เราเห็นที่นั่งเขาจะเป็นแถวแล้วเรียง A B C D E F นะฮะ A คือติดหน้าต่างด้านซ้าย F ติดหน้าต่างด้านขวานะฮะ C คือติดทางเดิน C กับ D ติดทางเดินส่วน B กับ E โดนขนาดจาก2คนนะฮะทีนี้ถ้าเลือก Hot Seat ค่าเลือก449 บาทสำหรับที่มีแถบดำก็คือด้านติดด้านหน้าเลยถ้าที่นั่ง Hot Seat ธรรมดา319 บาทต่อที่นั่งจ่ายเพิ่มนะครับจากราคานะฮะที่นั่งมาตรฐาน149ที่นั่งมาตรฐานนี้ก็คือตั้งแต่แถว6 7 8 9 6 7 8นะครับ6 7 8นะที่มีขอบฟ้าด้านบนเนี่ยอันนี้129ครับ149ขออภัยเมื่อกี้ผมดูนั่นไปคือ149ตามข้างบนแล้วที่นั่งมาตรฐานที่เป็นแถบน้ำเงินเนี่ยโดยที่เป็นสีน้ำเงินล้วนแล้วไม่มีแถบเนี่ยก็จะราคา129แต่ถ้าจะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าแล้วแบบมีขอบขาวข้างบนเนี่ยก็จะ89เนี่ยดูข้างบนนะฮะมันจะเปลี่ยนไปก็คือเลือกอะไรแล้วเสียตังค์แหละนะฮะก็คือหลักการก็คือเลือกสีตังค์ส่วนที่นั่งมาตรฐานแล้วมีขอบด้านบนเลยเป็นสีฟ้าอย่างเดียวอันนี้79 บาทเอาเลือกแถวที่26นะครับเป็น F อย่างนั่งหน้าต่างนะฮะก็จะเห็นราคาด้านล่างเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น79 บาทนะฮะสมมุติว่าผมเอาวันนี้79 บาทอยากนั่งหน้าต่างชมวิวก็จะขึ้นมาเนี่ยครับราคาก็จะรวม700 กว่าบาท730 บาทบวกกับ79ก็จะเป็น811นะฮะก็ถ้าอยากได้อาหารอันนี้คลิกให้ดูปุ๊บรอโหลดนิดนึงครับมันก็จะขึ้นว่ามีอาหารอะไรนะฮะถ้าสั่งอาหารรู้สึกแล้วอาหารเนี่ยราคาจะ120 บาทจะมีกุ้งอบวุ้นเส้นน้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวกะเพราไก่อันนี้เป็นเขาเรียก pre-book meal คือเราจ่ายไปตอนที่จองตั๋วเครื่องบินเลยนะฮะมาถึงปุ๊บพอเครื่องขึ้นเขาจะเสิร์ฟให้คนอื่นก่อนให้ผู้โดยสารคนที่จองไว้ก่อนถ้าเราเคยขึ้นเครื่องแล้วเราเคยเห็นว่าเขามาเสิร์ฟให้คนนี้ก่อนทำไมมันได้พิเศษอะไรยังไงก็คือเขาสั่งไว้แต่ตอนจองนะฮะแล้วราคาจะถูกลง30 บาทไอ้พวกเนี้ยข้าวหน้าไก่เทริยากิอะไรเงี้ยข้าวมันไก่ข้าวกะเพราไก่ถ้าไปซื้อบนเครื่องเนี่ยก็จะคิดราคา150 บาทแล้วโดยมากเขาจะมีแรงจูงใจเพิ่มว่า120 บาทแล้วก็จะได้น้ำดื่มเพิ่มด้วยนะอะไรอย่างนี้สมมติว่าเราคลิกข้าวกะเพราไก่อาหารเมนูสิ้นคิดมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ว่าเลือกน้ำดื่มฟรีนะฮะลองดูสิบางอันเขาจะมีโปรโมชั่นมีกาแฟด้วยอันนี้มีน้ำดื่มอย่างเดียวครับนะฮะก็ข้าวกะเพราไก่สูตรหม่อมหลวงหน่อย120 บาทนะครับจะสั่ง2อันก็ได้นะตรงบวกเนี่ยสามารถเพิ่มได้นะฮะแต่ว่าปกติเขาจะกินกันห่อเดียวครับแล้วก็ลบออกเลยห่อเดียวส่วนที่ข้างล่างเนี่ยเขาขึ้นมาว่าอร่อยเต็มอิ่มข้าวเหนียวปลาแห้งกับมะม่วงนี่เขาจูงใจว่าให้สั่งของหวานเพิ่มด้วยนั้นเราไม่ต้องสั่งก็ได้นะครับก็ดูราคาข้างล่างเขาจะสรุปตรงนี้ว่า120 บาทพอเรากดเสร็จสิ้นนะกดเสร็จสิ้นปุ๊บ
มันก็จะขึ้นเป็น931 บาทนะครับเห็นไหมฮะตรงเนี้ยตรงเหนือดำเนินการต่อ931 บาทมาอันนี้จองไว้2 อันนะทีนี้ถ้าเราไม่เลือกอะไรอีกแล้วเนี่ยเราไปดำเนินการต่อครับกดดำเนินการต่อเลยคราวนี้หน้าจอก็จะเปลี่ยนนะฮะหน้าจอที่จะเปลี่ยนก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับแล้วก็ชายหญิงรายละเอียดการติดต่อใส่ชื่อสมมุติว่าใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับฟิลไทยนะฮะชื่อนี้จำให้ดีครับสมมติชื่อนี้ชายวันเกิดใส่ไปนะครับเสร็จว่าเกิด1999แล้วกันนะเลขดีๆนี่สมมุตินะครับวันใครวันเกิดอะไรก็ใส่ไปแล้วก็นี่ก็ให้ใส่เดือนเกิดเดือนอะไรธันวานะฮะวันที่1 ธันวาสมมติตรงนี้เพิ่มรถเข็นเพิ่มทารกอันนี้แล้วแต่พ่อแม่หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอันนี้ไม่พูดถึงก่อนล็อกอินสมาชิกบิ๊กนะฮะก็คือถ้าใครมีสมาชิกบิ๊กนะฮะเพื่อสะสม loyalty อะไรทั้งหลายเนี่ยก็กดตรงไปเพื่อล็อกอินนะแต่ไม่ใส่อันนี้ก็รายละเอียดการติดต่อฟิลไทย YouTube ฟิลไทยเป็นชื่อบุคคลสำหรับการติดต่อที่อยู่อีเมลอันนี้สมมุติไปก่อนนะครับเป็นอะไรนะฟิลเมลสมมตินะฟิลเมลแล้วก็แอดอะไรดี@gmail แล้วกันนะอันนี้ไม่ได้นั่นจริงๆgmail.com เบอร์โทรเบอร์มือถือก็ต้องใส่มือถือนะฮะนี่เป็นเบอร์มือถือที่ติดต่อได้เขาจะมีเลื่อนไฟล์มีแจ้งอะไรเขาจะได้ติดต่อถึงเรานะฮะเราก็อะไรดีล่ะสมมุติคืออันนี้ไม่ได้ใช้จริงๆเดี๋ยวก็สมมุติอะไรไปก่อน0458122ถ้าไม่ต้องการรับข่าวสารข้อมูลจากบริษัทและพันธมิตรก็กดนี้ไปกดติ๊กเครื่องหมายอันนี้เราสามารถเพิ่มบุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินด้วยก็ได้ครับมันไม่เอาส่วนประกันเนี่ยนะครับมาบอกว่าประกันเพิ่มประกันเกินเดินทางที่ปราศจากความกังวลเที่ยวบินสั้นๆไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องมีกดลบไปเลยนะฮะเราก็ประหยัดเงินไปอีก118 บาทไอ้ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะเพราะว่ามือใหม่เข้ามาหลายคนไม่รู้มาลองจองแล้วก็ลืมกดเอาประกันออกนะครับนะฮะจะต้องเสียเงินเพิ่มอีก100 บาท100 กว่าบาทนะฮะถ้าเกิดจองให้เพื่อน5 คนเนี่ยก็ไปหลายตังค์แล้วเหมือนกันนะงั้นต้องเอาออกตรงนั้นพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการต่อปุ๊บกดไปดำเนินการต่อก็ย้ำว่าสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเวลาจองเนี่ยพยายามจองชั่วโมงที่แบบว่าตอนค่ำๆที่ไม่ใช่หัวค่ำหรือว่าตอนบ่ายหรือตอนสายๆอะไรที่คนใช้มือถือกันน้อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหานี่ผมจองประมาณตอนเที่ยงเนี่ยบางทีคนว่างเข้ามาเขาก็แบบว่างจากทำงานแล้วก็จะมาโหลดนะครับ
คราวนี้เราคลิกดำเนินการต่อมันก็จะมาที่หน้านี้นะฮะเราก็เห็นว่าวันที่ออกเดินทาง29 October ก็คือ29 ตุลา2019กรุงเทพดอนเมืองขอนแก่นนะครับ FD 3252เวลา05:50 ถึง 6:50ตรงวันที่ออกเดินทางนี่เช็คดูให้ดีครับขอย้ำว่าเช็คดูให้ดีผมใช้งานบ่อยก็ยังเคยพลาดนะครับถ้าเราต้องมาจองให้ญาติพี่น้องเนี่ยแล้วใส่วันผิดเนี่ยโอ้โหรับรองโดน ไม่อยากจะพูดนะครับอันนี้ก็คือดูให้ดีครับดูแล้วดูอีกดูปีด้วยนะครับดูเดือนดูวันให้ดีนะฮะคราวนี้มาการชำระเงินถ้าเกิดใช้บัตรเครดิตนะฮะเราก็จะมีหมายเลขบัตรนะครับก็ใส่หมายเลขบัตรลงไปนะครับหมายเลขบัตรลงไปในช่องหมายเลขบัตรมันก็จะมีตัวเลข4ตัวเป็นชุดๆอยู่4ชุดนะฮะแล้วก็ใส่ลงไปหมายเลขเครดิตบัตรเครดิตแต่ถ้ามีปัญหาใส่ลงไปแล้วกรอกแล้วมันใช้ไม่ได้อันนั้นก็ต้องเช็คด้วยว่าสถานะของบัตรของเราเป็นยังไงอันนี้วันหมดอายุนะครับก็ใส่เป็นวันที่มันมีอยู่ในบัตรนะฮะแล้วก็ทับปีนะฮะส่วน CCV นี่ก็คือเลขหลังบัตรมันจะมีรหัสอยู่3ตัวที่เป็นตรวจสอบนะฮะที่อยู่ด้านหลังของบัตรเราพลิกด้านหลังขึ้นมาจะเห็นเดี๋ยวนี้บัตรเดบิตก็มีชื่อผู้ถือบัตรแล้วก็ว่าไปนะฮะพอเสร็จแล้วก็นั่นต่อแต่เขาก็จะมีอื่นๆนะอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหากบัญชีอัตโนมัติก็จะมีแล้วแต่ว่าใครใช้อะไรนะกรุงศรี CIMB อะไรต่ออะไรว่าไปนะฮะแล้วแต่ใครใช้ธนาชาติอะไรต่ออะไรตรงนี้มีค่าดำเนินการ 74.90 นะครับก็คือคิดเพิ่มจากค่าตรงนั้นของเรานะฮะแล้วก็มี Big Pay Union Pay ATM Mobile Banking การผ่อนชำระอันนี้รายละเอียดไม่นั่นท่านไปศึกษาเรื่องการเงินวิธีจ่ายแล้วกันแต่ตรงนี้จะมาบอกเพิ่มอีกเรื่องเดียวคือจุดชำระเงินนะครับซึ่งจะสะดวกหลายคนสำหรับคนที่เพิ่งจองใหม่แล้วไม่เคยชินกับระบบอย่างนี้ไม่มีบัตรเครดิตไม่มีเดบิตอะไรมาที่จุดชำระเงินจ่ายได้นะครับตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะฮะให้ดูโดยเฉพาะที่จะเวิร์กส่วนใหญ่ก็คือตามร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะฮะ Tesco Lotus Top Market Big C Family Mart มีค่าดำเนินการข้างล่าง 74.90 นะฮะก็ให้เอาสมมติว่าเลือกตัวอย่างที่น่าจะเจอบ่อยนะครับก็คือ7-Eleven นะครับ Counter Service นะฮะแล้วก็บอกว่าค่าบริการสำหรับการชำระเงินจะถูกเรียกเก็บโดยบริษัทผู้รับชำระเงินที่ท่านเลือกเนี่ยการนี้คือค่า processing fee นะครับ 74.90 ระยะเวลาการสำรองที่นั่งไม่เกิน12ชั่วโมงคือเวลาเราอันนี้แล้วเนี่ยเรารีบไปชำระเงินให้เร็วที่สุดแล้วกันนะผมเคยผ่านไปหลายชั่วโมงปรากฏว่าตัวเลขการจองนั้นใช้ไม่ได้แล้วก็คือเราจองปุ๊บเราก็ออกไปปากซอยจ่ายเงินเซเว่นเลยก็ได้นะฮะรายละเอียดการสำรองที่นั่งเลือกซื้อกดเลือกซื้อนะครับตัวเลขนี้ 1,006 บาท.70 สตางค์นะฮะตอนนี้ก็ระบบก็ดำเนินงานมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ฮะ Counter Service นะครับหมายเลขอ้างอิงก็2100อะไรว่าไปชื่อผู้จองก็ได้เป็นชื่อสมมุตินะครับจำนวนเงิน 1,600 พอไปถึงเนี่ย 7-Eleven เนี่ยเราตรงนี้ก็ได้เนี่ยครับที่เป็นบาร์โค้ดเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องสแกนมาสแกนปุ๊บแล้วเราก็จ่ายตังค์เลยนะครับสะดวกมากนะครับเพราะฉะนั้น
ใช้วิธีนี้ได้นะฮะสำหรับคนที่ไม่มีตั๋วไม่มีบัตรเครดิตไม่มีอะไรอันนี้เป็นสำหรับมือใหม่นะครับทีนี้จะมีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีปัญหาอย่างเดียวคือวิธีจ่ายผ่าน7-Eleven นะฮะเดี๋ยวผมทำอีกคลิปนึงเอามาเฉพาะเลยคือมือใหม่จะได้ดูแล้วไม่งงนะครับก็คือถ้าเราจองสมมุติว่าเราจองไปไหนเดียไปกัวลาลัมเปอร์นะฮะเราจองไปกัวลาลัมเปอร์ขาเดียวได้หรือจองไปกลับก็ได้นะฮะแล้วจ่ายเงินที่7 เคาน์เตอร์เซอร์วิสแต่เราจองขากลับอย่างเดียวมาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินอะไรนะฮะก็คือไฟล์ถ้าเราบินไปกลับเมืองนอกบินตรงจากกรุงเทพบินไปกลับเราจองตั๋วไปกลับได้แต่ถ้าเราเกิดเช่นเราจะบินไปกรุงเทพไปกัวลาลัมเปอร์ขาเดียวแล้วขากลับจากปีนังกลับมากรุงเทพอย่างนั้นเนี่ยเราต้องจ่ายเราจองได้แค่กรุงเทพมากัวลาลัมเปอร์ถ้าเกิดจะจ่ายวิธีนี้นะแต่ถ้าใช้บัตรใช้วิธีอื่นไม่มีปัญหาอันนี้บอกให้ทราบไว้ทีนี้มีเพิ่มนิดนึงก็คือว่าให้ดูด้วยว่าชำระเงินเรียบร้อยภายในวันที่23 ตุลาคม 2019 เวลา 12.49 นะฮะอันนี้ก็บอกให้ทราบว่าเราต้องไปจ่ายเงินภายในเวลาเท่าไหร่เมื่อกี้เราจองตอน 12.49 นะฮะก็มันก็จะวนรอบไปข้ามวันไปนะครับเราก็ต้องไปจ่ายเงินให้ได้ภายในเวลานั้นไม่งั้นเนี่ยตัวเลขการจองนี้ก็จะลบข้อมูลการจองเนี่ยเขาจะไม่เก็บไว้นะครับเราก็ต้องไปนั่งเขียนกรอกการจองใหม่อันสุดท้ายก็คือว่าถ้าเราเวลากระชั้นชิดเนี่ยเขาจะไม่ให้จองด้วยวิธีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ถ้าจองจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนี่ก็ล่วงหน้าหลายๆวันนะฮะจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็วิธีการจองตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียครับผ่านแอปนะฮะก็ไม่มีบัตรก็จองได้จ่าย7-Eleven นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel Feel Thai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ